วัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูวิธีการแก้ไขเปลี่ยนชุดขารับน้ำหนัก Condensing Air นะครับขนาด 60,000 BTU นะครับก็คืออาการมีสิ่งของหล่นใส่ขานะครับก็เลยทำให้มันหลุดแล้วก็ทำให้มันคอนหล่นนะครับแล้วก็น้ำยาแอร์รั่วด้วยนะครับตัวนี้ต้องดำเนินการแก้ไขโดยถอดชุด Condensing นี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนขาซัพพอร์ตใหม่แล้วทำระบบน้ำยาใหม่นะครับตัวนี้ อันนี้เป็น Air Carrier นะครับเบอร์ 10ชนิด2 ใบพัดนะครับดูจากสภาพความเสียหายนะครับโอ้ยึดใหม่นะครับทำใหม่คราบมันเลยนะครับน้ำยารั่วเลยน่าจะพุ่งปีออกมาเลยนะครับดำอย่างเงี้ยอันนี้เป็นระบบธรรมดานะครับก็คือเป็นCondensing หมายเลข 10นะครับรั่วเยอะเลยนะครับครับเห็นไหมครับครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูวิธีการแก้ไข Air Carrier นะครับขนาด 60,000 BTU นะครับ2 ใบพัดนะครับอาการก็คือตอนนี้ก็คือรั่วนะครับอันนี้ที่ท่อทางดูดนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยรั่วนะครับคราบมันก็ตัวนี้ต้องทำการซ่อมรั่วนะครับนี่คือเนมเพจนะครับนี่ครับถอดออกมาแล้วครับก็ชุดนี้
ต้องหาดูรอยรั่วข้างในน่าจะมีเอาลงมาแล้วนะครับไปสักข้างละ3ได้ไหมอยู่ไหม2จะหน่อยไปใส่3ใหญ่ฝนตกปะตกเอาแล้วเอาแล้วไปเลยนะครับเรายึดใหม่นะครับ โ
อืมงามเนาะโอเคถึงข้างในได้เลยกระเถิบใหม่ระยะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องเป่านี่ออกต่อใหม่เดี๋ยวเราจะเป่าออกนะครับ